มันยิ้มไม่หุบเลยครับมันมีความสุขคืออย่างแรกเลยตั้งใจจะมาฟังเลยว่าเมื่อเพลงของเราไปอยู่ในมิวสิคอลเราเป็นยังไงแต่มันให้ความรู้สึกแบบไปกับเรื่องเลยครับไปกับเรื่องราวแต่ฉันกลัวว่าเขาอ่ะจะคิดกับฉันเป็นแค่เพื่อนแน่นอนเมื่อแกรักเขาแล้วเขาไม่ยอมรักต่อก็ต้องเจ็บต้องช้ำไปเพลงที่เขาหยิบร้องสื่อความรู้สึกถือความหมายได้ตรงๆร้องแล้วเบิร์ดเข้าไปในเพลงเลยครับอินเข้าไปฝนที่ตกทางนอนหนาวถึงคนทางนี้ยิ่งอยากได้ยินทุกเรื่องราวมันเซอร์ไพรส์ทุกเพลงเลยว่าเฮ้ยเพลงนี้เขาอยู่ตรงนี้ได้เพลงนี้เขาอยู่ตรงนี้ได้แล้วที่จะนะจะมันจะไปยากอะไรทำไมไม่ลองสักทีและเรื่องนี้เพราะว่าคนดูแล้วหึ่มเพลงไปด้วยเพราะเมื่อกี้ว่าร้องตามตลอดเลยครับเพลงที่สยิวกิ้วที่สุดคือเพลงต้องโทษดาวไม่มีทางนี้ได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากบอกแม้มันเหมือนเพลงนี้ได้เขียนออกมาเพื่อซีนเมื่อกี้นี้เลยครับและแต่ละเพลงที่หนึ่งร้องเนี่ยพี่มดว่าเขาร้องได้ใกล้เคียงกับความรู้สึกของคนฟังที่อยากจะได้ยินก็ต่อเวลาอีกทีสิมดขอเชิญนะครับขอชวนทุกคนคนที่รักบทเพลงเหล่านี้ควรจะมาดูครั้งนี้เพลงหลายๆเพลงจะไปอยู่ในเรื่องนี้ซึ่งทำให้เราชื่นใจพี่เบิร์ดพูดไปพี่เบิร์ดยังยิ้มไม่หยุดเลย